หากเราบอกว่าผู้คนที่เห็นอยู่นี้เป็นชาวอินเดียชาวอับดุลไททูบอาจจะสงสัยว่าจริงหรือเรากำลังล้อเล่นหรือเปล่าไม่ครับนี่เป็นชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียที่ดูแตกต่างจากชาวอินเดียทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันทั้งในแง่ภูมิประเทศที่เป็นที่ตั้งภาษาที่ใช้แถมยังมีวัฒนธรรมประเพณีภาษาและอาหารที่คล้ายกับชาวอาเซียนบ้านเรามากกว่าคลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ8รัฐภาคอีสานของอินเดียอันประกอบไปด้วยอรุณาจันประเทศอัสสัมมณิปุระเมฆาลัยมิโซรัมนากาแลนด์และตริปุระในนาม7สาวน้อยกับสิกขิมในฐานะบิ๊กบราเธอร์หรือพี่ใหญ่ไปติดตามกันครับยกระดับการดูแลสมองไปอีกขั้นขอแนะนำโอเมก้า3 Norway Ultra แอสตาแซนทีนรุ่นใหม่ที่ผสานแอสตาแซนทีนสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังกว่าวิตามินอ e ีถึง100เท่าความพิเศษคือแอสตาแซนทีนสามารถซึมเข้าบำรุงสมองได้โดยตรงเพื่อช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสื่อมโดยเฉพาะเริ่มดูแลสมองให้เหนือกว่าวันนี้กับ Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdultubechannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับภูมิประเทศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียแตกต่างจากส่วนอื่นๆของประเทศอย่างชัดเจนส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงอุดมไปด้วยทรัพยากรเป็นแหล่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติไม้ไผ่ใบชาและผลิตผ้าไหมตลอดจนงานฝีมือมีฝนตกชุกหนาแน่นมีความหลากหลายทางชีวภาพแทบจะแยกออกไปจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศมีเพียงช่องแคบที่แคบที่สุดของประเทศที่เรียกกันว่าช่องแคบคอไก่ในเมืองซิลิกุรีในรัฐเบงกอลตะวันออกที่กว้างเพียงประมาณ20กิโลเมตรเป็นตัวเชื่อมเอาไว้และมีพื้นที่ในภาคอีสานนี้รวมทั้งหมดกว่า 260,000 ตารางกิโลเมตรประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทยมีประชากรจากชาติพันธุ์ต่างๆกว่า200กลุ่มรวมแล้วเกือบ52ล้านคนหน้าตาภาษาที่ใช้การแต่งกายวัฒนธรรมประเพณีแตกต่างจากชาวอินเดียส่วนใหญ่มีความคล้ายกับชาวจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่าจนมีคำแสดงเรียกกันว่าชิงกี้เป็นคนอินเดียที่มีตาตีมีความหมายคล้ายกับคำว่าเจ๊กที่ล้อเลียนคนจีนในเมืองไทยนั่นเป็นเพราะความเป็นมาของประชากรในภูมิภาคนี้อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบทั้งจากดินแดนสุวรรณภูมิที่มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานในแถบนี้มานานกว่า 3,000 ปีต่อเนื่องไปถึงกลุ่มที่มาจากทิเบตพม่าและจากตอนใต้ของจีนในอดีตรัฐที่มีอำนาจมากที่สุดในแถบนี้คืออัสสัมแต่ต่อมาในช่วงที่อินเดียตกอยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษบริเวณภาคอีสานก็ถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับประเทศอินเดียจนเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่2เมื่อเป็นอิสระจากอังกฤษในปี 1947 พื้นที่ในบริเวณนี้มีด้วยกัน3รัฐได้แก่อัสสัมตริปุระและมณีปุระก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีทั้งรัฐที่เกิดจากการแยกตัวออกมาและรัฐที่ได้รับการรับรองสถานะเพิ่มเติมอันได้แก่รัฐนาคาแลนด์เมฆาลัยอรุณาจันประเทศและมิโซรัมรวมเรียกว่า7สาวน้อยแล้วจึงค่อยนับรวมเอารัฐสิกขิมเข้ามาเป็นรัฐที่8เป็นพี่ใหญ่ซึ่งเราจะไล่เรียงเจาะลึกในแต่ละรัฐกันต่อไปครับสำหรับคนไทย2สิ่งที่ดูจะเกี่ยวโยงและเป็นที่รู้จักเกี่ยวกับรัฐอัสสัมก็คือชาอัสสัมและชาวไทยอาหมอัสสัมเป็นรัฐที่อุดมไปด้วยป่าไม้และธรรมชาติอันบริสุทธิ์ตั้งอยู่ใจกลางภาคอีสานและห้อมล้อมด้วยรัฐอื่นๆที่เหลือของภาคอีสานก่อนที่รัฐอื่นๆจะแยกตัวออกจากอัสสัมไปเมื่อราว 50-60 ปีก่อนอัสสัมเคยเป็นรัฐที่มีพื้นที่มากที่สุดในภูมิภาคนี้รัฐอัสสัมมีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณในช่วงคริสตศตวรรษที่ 4-12 เป็นที่ตั้งของอาณาจักรกามารูปะบริเวณลุ่มแม่น้ำพรหมบุตรถือเป็นดินแดนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มีโบราณสถานที่สำคัญคือวัดกามาคยาซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ถึงการนับถือศาสนาฮินดูในบริเวณนี้ต่อมาชาวไทยอาหมซึ่งอพยพมาจากยุนนานตอนใต้ของจีนและรัฐฉานในพม่าซึ่งมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมคล้ายกับคนไทยเราเข้ามาตั้งถิ่นฐานในรัฐอัสสัมตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ได้ก่อร่างสร้างอาณาจักรอาหมที่รุ่งเรืองอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ 16 รวมระยะเวลาของอาณาจักรอาหมในดินแดนนี้ยาวถึง600 ปีก่อนที่จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของอังกฤษในเวลาต่อมาชาวอังกฤษยังได้ส่งเสริมให้ปลูกชาพันธุ์พื้นเมืองของรัฐอัสสัมที่แตกต่างจากชาทั่วไปให้มากขึ้น
จนทำให้ชาอัสสัมกลายเป็นชาดำที่นิยมไปทั่วโลกและกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญจวบจนปัจจุบันที่รัฐอัสสัมยังมีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สำคัญคือแรดนอร์เดียวจนได้รับฉายาว่ายูนิคอร์นแถมยังมีรูปร่างคล้ายกับใส่เสื้อเกราะเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์จึงได้รับการอนุรักษ์ไว้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคาซิรังการัฐนาคาแลนด์เป็นรัฐที่แยกตัวออกมาจากรัฐอัสสัมในปี 1963 เป็นดินแดนที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมชนเผ่าเอาไว้อย่างเข้มแข็งทั้งในด้านที่อยู่อาศัยที่ยังคงใช้ไม้จากธรรมชาติเป็นหลักวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมการเข้าป่าล่าสัตว์มีเทศกาลสำคัญประจำปีคือเทศกาลนกเงือก Hornbill Festival ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1-7 ธันวาคมของทุกปีโดยวันที่ 1 ธันวาคมเป็นวันก่อตั้งรัฐนาคาแลนด์ที่ประกอบไปด้วย 17 ชนเผ่าจะมารวมตัวกันเฉลิมฉลองจัดแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ชาวนาคาต้องการอนุรักษ์ไว้แต่งกายด้วยชุดที่มีสีสันคล้ายกับนกเงือกนกที่ได้รับความเคารพและเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวนาคาซึ่งในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ถือเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวที่สำคัญของรัฐที่นักท่องเที่ยวต่างถิ่นนิยมเดินทางไปเยือนรัฐเมฆาลัยเป็นรัฐที่แยกตัวออกมาจากรัฐอัสสัมในปี 1972 มีชื่อที่สอดคล้องกับภูมิประเทศที่สูงเสียดฟ้าและเต็มไปด้วยเมฆด้วยเพราะรับลมมรสุมที่พัดพาความชื้นมาจากอ่าวเบงกอลทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่นและชุ่มชื้นตลอดทั้งปีซินลองเมืองหลวงของรัฐได้รับฉายาสกอตแลนด์แห่งตะวันออกโดยชาวอังกฤษเป็นผู้ตั้งให้เนื่องจากมีสภาพอากาศและบ้านเมืองคล้ายสกอตแลนด์นอกจากนี้ยังมีเชอราปุนจีเมืองที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติทั้งยังเคยเป็นเจ้าของสถิติโลกที่มีปริมาณฝนตกมากที่สุดใน1ปีและสิ่งที่ถือเป็นมรดกตกทอดที่สำคัญจากบรรพบุรุษของชาวเมฆาลัยคือสะพานมีชีวิตโดยวิถีแห่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่กับป่าอย่างแท้จริงจึงคิดวิธีข้ามลำธารด้วยการถักทอเถาวัลย์และรากไม้ของต้นยางอินเดียจนกลายเป็นสะพานใช้งานได้จริงและยิ่งนานวันยิ่งเติบโตและเหนียวแน่นและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีการล่องเรือในแม่น้ำอุมงอตหรือแม่น้ำดอกีในช่วงฤดูหนาวที่น้ำใสราวกับคริสตัลจนเหมือนกับเรือลอยอยู่กลางอากาศโดยต้องไปถึงในช่วงเวลาที่เหมาะสมฟ้าเปิดแดดตกกระทบและหินปูนในแม่น้ำตกตะกอนจึงจะได้ภาพที่สวยงามคำว่ามณีปุระหมายถึงเมืองแห่งอัญมณีซึ่งในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงหินสีหรือแร่มีค่าอื่นใดแต่รัฐมณีปุระเป็นดินแดนแห่งสีสันของฤดูกาลต่างๆทำให้พื้นที่อุดมไปด้วยความมั่งคั่งทางธรรมชาติสีเขียวของต้นไม้ที่พบเห็นได้ทั่วไปตลอดจนทะเลสาบล็อกตักอันอุดมสมบูรณ์และเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียเป็นทั้งแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคผลิตไฟฟ้าและแหล่งทำมาหากินของชาวประมงแต่น่าเสียดายที่มีความขัดแย้งของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าที่มีเชื้อสายต่างกันเรียกร้องสถานะทางสังคมจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองมีการปะทะกันเป็นระยะมีศาสนสถานทั้งโบสถ์และวัดถูกทำลายในขณะที่ประชาชนต้องมาสังเวยชีวิตไปเป็นจำนวนมากจากความโกรธแค้นที่สั่งสมกันมานานรัฐตรีปุระเป็นรัฐที่มีขนาดเล็กที่สุดในภูมิภาคนี้และเล็กเป็นอันดับ3ของทั้งประเทศอินเดียเดิมเคยเป็นราชอาณาจักรที่มีเอกราชมาช้านานมีการกล่าวถึงเมืองตรีปุระในมหากาพย์ภารตะและคัมภีร์โบราณมีภาพแกะสลักหินอุณโกฏที่ปรากฏเป็นรูปเทพต่างๆในศาสนาฮินดูเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำบนเนินเขาสร้างขึ้นเมื่อราวคริสตศตวรรษที่ 7-9 และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนอกจากนี้ยังมีวัดตรีปุระสุนทรีในเมืองหลวงเก่าอุทัยปุระเป็นวัดฮินดูที่มีสถาปัตยกรรมเหมือนกับวัดพุทธสร้างขึ้นเมื่อกว่า500ปีก่อนเป็นหนึ่งใน51วัดสำคัญที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระแม่หรือเทพที่เป็นสตรีในศาสนาฮินดูตรีปุระยังมีกษัตริย์ปกครองมาหลายศตวรรษราชวงศ์ที่สำคัญคือมานิกยะซึ่งปกครองเมืองมานานกว่า500ปีและรุ่งเรืองถึงขีดสุดในช่วงศตวรรษที่14และ15ก่อนจะตกอยู่ภายใต้การคุ้มครองของอังกฤษและถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดียในเวลาต่อมามีพระราชวังเก่าแก่อยู่หลายแห่งรวมถึงพระราชวังอุจจายันตาที่ปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
รัฐอรุณาจัลประเทศแยกตัวออกมาจากรัฐอัสสัมในปี 1987 เป็นรัฐที่มีพื้นที่มากที่สุดในภาคอีสานของอินเดียมีพรมแดนทางตอนเหนือเป็นแนวยาวติดกับเขตปกครองตนเองทิเบตทำให้มีความผูกพันและได้รับอิทธิพลจากทิเบตอย่างมากโดยแม้ประชากรส่วนใหญ่ของรัฐนี้จะนับถือศาสนาฮินดูและคริสต์แต่ที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของตาวังศาสนสถานหรือวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียล้อมรอบด้วยกำแพงยาว282 เมตรสูงประมาณ 3,000 เมตรเป็นอารามสงฆ์ในนิกายเดียวกับทิเบตซึ่งมีขนาดเป็นรองเพียงแค่พระราชวังโปตาลาในทิเบตเท่านั้นอินเดียยังมีข้อพิพาทกับจีนในปี 1962 ในรูปแบบของสงครามชิโนอินเดียนวอร์โดยหลังจากจีนเข้าปกครองทิเบตองค์ดาไลลามะได้หลบหนีมายังอินเดียจึงได้เกิดการปะทะกันทางทหารบริเวณรัฐอรุณาจัลประเทศแม้จีนจะเป็นฝ่ายชนะแต่ก็ยอมถอนทัพกลับตามแรงกดดันของนานาชาติและทำให้อรุณาจัลประเทศเป็นจุดเปราะบางทางชายแดนระหว่าง2ประเทศจนถึงปัจจุบันรัฐมิโซรัมแยกตัวออกมาจากรัฐอัสสัมในปี 1987 มีชายแดนฝั่งตะวันออกติดกับประเทศพม่าเป็นดินแดนของกลุ่มชาติพันธุ์มิโซซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของรัฐที่มีประชากรเพียงประมาณ1 ล้านคนเท่านั้นมิโซรัมเป็นรัฐที่มีความปลอดภัยได้รับคำแนะนำว่านักท่องเที่ยวผู้หญิงสามารถเดินทางไปเที่ยวได้ตามลำพังโดยเฉพาะผู้ที่รักการเดินป่ารักธรรมชาติชอบผจญภัยเพราะพื้นที่เกือบทั้งหมดของประเทศเป็นภูเขาสูงและมีป่าไม้ครอบคลุมมีอุทยานแห่งชาติภูเขาน้ำตกที่น่าสนใจมากมายประชากรยังสามารถรักษาวิถีชีวิตแบบชนเผ่าได้เป็นอย่างดีโดยทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักแม้สิกขิมจะเป็นรัฐที่ไม่ได้มีพื้นที่ติดกับรัฐ7 สาวน้อยที่เราเล่ามาก่อนหน้านี้โดยมีรัฐเบงกอลตะวันตกและช่องแคบคอไก่กั้นเอาไว้แต่ก็นับเป็นรัฐที่8แห่งภาคอีสานของอินเดียและได้รับการยกย่องให้เป็นพี่ใหญ่ด้วยเพราะมีทำเลที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญติดกับเนปาลทิเบตภูฏานและใกล้กับบังกลาเทศมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานและมีความอาวุโสมากกว่ารัฐที่เกิดขึ้นใหม่เดิมในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 เป็นอาณาจักรที่มีผู้นำที่เป็นทั้งกษัตริย์และพระเป็นผู้ปกครองและสืบทอดต่อกันมาในนามราชวงศ์โชกยาวซึ่งมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับทิเบตย้อนหลังไปไกลถึงศตวรรษที่ 7 ก่อนจะตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปี 1890 หลังอินเดียได้รับเอกราชสิกขิมยังคงมีกษัตริย์ปกครองต่อไปและไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอินเดียจวบจนกระทั่งเกิดการจลาจลต่อต้านราชวงศ์ในปี 1975 สิกขิมจึงถูกผนวกเข้าเป็นรัฐของอินเดียด้วยความยินยอมของประชาชนรัฐสิกขิมยังเป็นที่ตั้งของคันเชงจุงกายอดเขาที่สูงที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกที่ระดับความสูงประมาณ 8,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลตั้งอยู่บริเวณพรมแดนที่ติดกับเนปาลเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักปีนเขาสิกขิมยังเป็นแหล่งปลูกเครื่องเทศที่สำคัญของโลกอย่างกระวานเขียวและโปรโมทด้านการท่องเที่ยวอย่างจริงจังและมีการเปิดบ่อนคาสิโนในรัฐอีกด้วยชาวอับดุลไททูบมีใครเคยเดินทางไปเยือน8 รัฐทางภาคอีสานของอินเดียนี้กันมาแล้วบ้างบอกเล่าประสบการณ์หรือมีข้อมูลอื่นใดที่น่าสนใจเพิ่มเติมแบ่งปันกันได้ในความเห็นได้เลยครับ